เอาไม่ต่ำนะเดี๋ยวดูตังก่อนมีกี่บาทว้ายติดลิขสิทธิ์แน่เลย กี่บาท นั่งรอแล้วเนี่ย รอดูดิ เอาตับค่ะเอาไหมไป